สวัสดีครับนักเรียนทุกคน Welcome back to my channel ช่องทางการเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากข่าวโดยครูดอนนะครับสำหรับนักเรียนบางคนที่เป็นนักเรียนใหม่อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง English by ครูดอนกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับครูด้วยนะครับครูแนะนำให้นักเรียนฝึกออกเสียงคำศัพท์แต่ละคำให้ถูกต้องและคล่องแคล่วก่อนแล้วจำความหมายของคำศัพท์แต่ละคำหลังจากนั้นถึงจะฝึกอ่านบทความและทำความเข้าใจความหมายของบทความนะครับเอาละครับเรามาเริ่มเรียนที่คำแรกกันเลยดีกว่าคำที่หนึ่ง a string of a string of a string of คำที่สอง actually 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 คำที่สาม as a result as a result as a result คำที่สี่ shift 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 คำที่ห้า crash into crash into crash into คำที่หก emergency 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 คำที่เจ็ด expand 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 คำที่แปด fire department fire department fire department คำที่เก้า immediately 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 คำที่สิบ in the middle of in the middle of in the middle of คำที่สิบเอ็ด interfere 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 คำที่สิบสอง intersection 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 คำที่สิบสาม obey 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 คำที่สิบสี่ operate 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 คำที่สิบห้า passenger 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 คำที่สิบหก permission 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 คำที่สิบเจ็ด recently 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 คำที่สิบแปด require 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 คำที่สิบเก้า self driving self driving self driving คำที่ยี่สิบ specific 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 คำที่ยี่สิบเอ็ด traffic jam traffic jam traffic jam คำที่ยี่สิบสอง vehicle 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 หลังจากนี้มาฟังเนื้อหาของข่าวแล้วก็ความหมายโดยสรุปกันนะครับ Recently, fans of self-driving cars have gotten some good news, followed by bad news. Two self-driving taxi companies were given permission to expand their work in San Francisco. But a string of accidents has led to new concerns about how safe the cars actually are.The newest self-driving cars don't have anyone in the driver's seat. They are programmed to do everything on their own, including obeying the rules of the road, following speed limits, and avoiding people and other cars.ล่าสุดผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ไร้คนขับได้รับข่าวดีตามมาด้วยข่าวร้ายบริษัทแท็กซี่ไร้คนขับ2แห่งได้รับอนุญาตให้ขยายงานในซานฟรานซิสโกแต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหลายครั้งทำให้เกิดความกังวลใหม่เกี่ยวกับความปลอดภัยของรถยนต์ไร้คนขับรุ่นใหม่ล่าสุดไม่มีคนนั่งที่นั่งคนขับพวกมันถูกตั้งโปรแกรมให้ทำทุกอย่างด้วยตัวเองรวมถึงปฏิบัติตามกฎจราจรปฏิบัติตามขีดจำกัดความเร็วและหลีกเลี่ยงผู้คนและรถคันอื่นๆ Until recently, the robot taxis could only drive in specific areas at certain times. The companies were only allowed to charge passengers for some of the trips, but in early August,Waymo and Cruise were given full permission to operate their robot taxis in San Francisco. The companies were allowed to run as many driverless cars as they wanted, 24 hours a day. And the companies weren't required to have safety drivers in their cars.
จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้โรบอทแท็กซี่สามารถขับเคลื่อนได้ในเฉพาะพื้นที่และในเฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้นบริษัทได้รับอนุญาตให้เรียกเก็บเงินจากผู้โดยสารสำหรับการเดินทางบางส่วนเท่านั้นแต่ในช่วงต้นเดือนสิงหาบริษัทเวโมและบริษัทครูซได้รับอนุญาตเต็มรูปแบบให้ใช้งานโรบอทแท็กซี่ในซานฟรานซิสโกบริษัทต่างๆได้รับอนุญาตให้ดำเนินการรถยนต์ไร้คนขับได้มากเท่าที่พวกเขาต้องการตลอด 24 ชั่วโมงและบริษัทต่างๆก็ไม่จำเป็นต้องมีคนนั่งที่นั่งคนขับเพื่อความปลอดภัยในรถของพวกเขาอีกต่อไป But almost immediately there were problems. A cruise car crashed into a fire truck, sending a person to the hospital. Later, a cruise car stopped working in the middle of an intersection, causing a traffic jam. As a result, California told Cruise to take half of its robot taxis off the roads. For many people, the problems with the self-driving taxi didn't come as a surprise. The chief of San Francisco's fire department says that since May of 2022, there have been over 60 cases where robot taxis interfered with fire trucks. Robot taxis have also blocked city buses and other emergency vehicles.แต่เกือบจะทันทีทันใดก็เกิดปัญหารถของบริษัทครูซชนกับรถดับเพลิงส่งผลให้มีผู้ถูกนำส่งโรงพยาบาลต่อมามีรถของบริษัทครูซหยุดกลางสี่แยกทำให้รถติดเป็นผลให้แคลิฟอร์เนียบอกให้บริษัทครูซนำโรบอทแท็กซี่ครึ่งหนึ่งออกจากถนนสำหรับหลายๆคนปัญหาเกี่ยวกับแท็กซี่ไร้คนขับไม่ได้เป็นเรื่องประหลาดใจหัวหน้าแผนกดับเพลิงของซานฟรานซิสโกกล่าวว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2022 มีกรณีโรบอทแท็กซี่ขัดขวางรถดับเพลิงมากกว่า 60 คดีโรบอทแท็กซี่ยังปิดกั้นรถประจำทางในเมืองและยานพาหนะฉุกเฉินอื่นๆอีกด้วย